สวัสดีครับวันนี้สงสารน้องเคนสงสารน้องเคนจริงเลยว่ะคนดูเลยคอนเสิร์ตเคนน่าสงสารมากเลยวันนี้ที่เคนไม่ได้มาด้วยเฮ้ยทำมือรูปสไลด์ให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวทำไม่ถูกอดมาแล้วมือง่ายแบบขอให้ลามาครับเป็นทีเรียบร้อยแล้วน่าสงสารตะคู่หนึ่งสล็อตจริงๆก็รอตั้งแป๊บนึงลัทธิของเรานี่ประสบความสำเร็จมากตอนนี้เรียบร้อยแล้วบอกมีอะไรอยากจะบอกเคนไหมโอ้อ่อนเกินอ่อนแอมากจุ๊บ